ใบกะเพราผัดกุ้งกับกะเพรานี่จะเป็นกุ้งค่ะกุ้งทะเลสดๆขนาดพอดีกินเลยสวัสดีค่ะกุ้งทะเลสดๆใบกะเพราปลูกเองโอ้สวยหั่นกุ้งหยาบๆค่ะกะเพรากระเทียมพริกสดกระทะน้ำมันร้อนไฟกลางๆผัดกระเทียมกับน้ำตาลซอสผัดพร้อมกระเทียมหวานน้ำตาลหอมนะถ้าเราทำเองก็จะได้กะเพราเยอะถ้าเราสั่งได้ก็จะได้กะเพราไม่น้อยกุ้งผัดกะเพราเรียบร้อยสวยงาม